สวัสดีครับกลับมาพบกับผม PWF Channel เช่นเดิมวันนี้อยู่กันในเกม Lineage 2 Mobile นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับทาง Lineage 2 Mobile ได้มีการปล่อยภาพหลุดออกมานะครับเสียงกระซิบจากโอเลนนั่นเองจะมีการรีเซ็ตซีซั่นของสุสานของคนนอกรีแบบโซโล่นะครับผมแล้วก็สงครามบุกรุกเซิร์ฟเวอร์อันนี้ผมไม่ได้พามาดูนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมาเหมือนกันก็คือเป็นการวัวข้ามเซิร์ฟนะครับแล้วก็พาร์ทใหม่หรือว่าเรียกว่าพาร์ทม่วงตัวใหม่6ตัวนั่นเองแล้วก็หนังสือสกิลแบบใหม่นะครับกล่องเลือกสกิลตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างมีสกิลอะไรบ้างแต่บอกเลยว่ามีไม่ครบนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะฮะและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมใช้งานอยู่ร้านนี้อยู่แล้วนะครับรับเติมเกม24 ชั่วโมงนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC ก็ได้ทั้งนั้นนะครับสามารถเติมเกมถูกไวปลอดภัย24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก PWF Channel ของเรานะครับพี่ๆอาจจะได้ส่วนลดพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านได้นะครับฝากไว้ด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่างที่พี่ๆได้ทราบจากหน้าปกคลิปเลยนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูตัวละครคลาสสีม่วงตัวใหม่นะครับผมและก็หนังสือสกิลกล่องใหม่นะครับว่ามันมีสกิลอะไรบ้างอย่างแรกผมพาพี่ๆไปดูอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะหนังสือสกิลกล่องใหม่นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันมีไม่ครบหรอกแต่ก็ดีกว่าไม่มีเนาะอ่ะกล่องที่จะเข้ามาใหม่เป็นกล่องสกิลแดงนะครับผมแลกได้แค่1ครั้งต่อ ID เท่านั้นนะครับผมซึ่งกล่องตัวเนี้ยราคา3ล้านแต้มกิลนั่นเองซึ่งผมไม่มั่นใจว่าถ้าเปิดมาเซิร์ฟเวอร์บ้านเราตัวเนี้ยมันจะ3ล้านอยู่ไหมนะครับอาจจะถูกกว่าก็ได้ใครจะรู้ถูกต้องไหมซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับผมแล้วเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่ด้วยมันค่อนข้างจะใกล้ๆบ้านเราที่สุดแล้วเนาะเรามาดูดีกว่าว่าโดยแต่ละอาชีพมีสกิลอะไรบ้างนะครับแล้วขาดสกิลอะไรไปบ้างเรามาดูที่ดาบโลกก่อนดีกว่าจะมีดับเบิลช็อคนะครับผมแล้วก็ Heart of Light Iron Will นะครับที่ขาดไปจะเป็นสกิลเฮดนะครับสกิลที่3นั่นเองโดยทุกอาชีพนะผมบอกเลยว่าขาดสกิลที่3หมดเลยนะฮะรวมถึงเจ้าตัว Dual Blade นะครับผม Dual Blade ก็ขาดเหมือนกันนะฮะโดย Dual Blade นะครับก็จะขาดสกิลที่มันตีแล้วลดเกราะนะครับผม Detect Weakness นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีพวก Sonic Butter Dance of Fury ถ้าผมแนะนำว่าให้แลกก็แลก Dance of Fury ก็ได้กันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีแลกแค่แต้มกิลเนาะสกิลที่4นะครับแล้วก็จะมีของเจ้าตัว Dagger นะครับ Dagger ก็จะไม่มีหายตัวนั่นเองนะครับถ้าจะแลกก็แลก Venom แต่บอกเลยว่า3ล้านแต้มกิลยากมากๆถ้าไม่มีกิจกรรมแต้มกิลคูณ2กลับมานะถัดไปครับไปดูที่นักธนูนะครับก็เหมือนกันครับก็จะขาดเจ้าตัวสกิลเรียวแท็กเก็ตนะครับผมก็สกิลมาร์คหัวและยิงแรงขึ้นนั่นแหละนะครับถัดไปโอฟนะครับบอกเลยว่าไม่มีอันนี้ผมเสียใจมากผมเป็นเมนพระผมไม่มีอาร์เคนชิลให้แลกครับแต่ว่าแต้มกิลผมไม่ถึงหรอกพูดไปงั้นแหละ3ล้านใครมันจะเก็บได้นะครับซึ่งแนะนำว่าถ้าของพระถ้าจะแลกจริงก็แลกจัดเมนก็ได้เนาะหรือ Improve Off นะครับแต่ส่วนตัวแลกจัดเมนดีกว่า Improve เดี๋ยวเราไปแลกในกิลได้นะครับกิลเวล15แต่ชาติไหนก็ไม่รู้มันนานมากๆกิลผมยังไม่มี Device Spark เลยนะครับถัดไปอาชีพสุดท้ายนะครับก็คือ Staff ซึ่ง Staff อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันดีไหมสกิลที่ขาดไปก็คือ Confuse นั่นเองนะครับผมส่วนสกิลที่ควรจะเรียนก็คือ Restore Casting นะน่าจะคุ้มที่สุดละสกิลแดงก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับ3ล้านแต้มกิลนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มไม่คุ้มก็แล้วแต่พี่ๆแล้วล่ะแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่คุ้มนะเก็บไว้ก่อนเอาไว้แลกหลังๆท้ายๆตอนเกี้ยมกิลมันเหลือก็ได้เนาะถัดไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของคลาสตำนานที่จะเข้ามาใหม่กันนะครับโดยคลาสตำนานที่เข้ามาใหม่จะมีทั้งหมด6ตัวนะครับโดยจะมาเข้าอาชีพละตัวของดาบโล่นะครับผมก็จะเป็นเลจิน่าเข้ามานะครับผมซึ่งเจ้าตัวเลจิน่านะครับสกิลม่วงของเขานะครับที่เพิ่มมาใหม่นะมันคือเมื่อเราตีนะครับจะติดฟิกแคสไปเลยก็คือจะทำให้ลดต้านทานสตันศัตรู 5% ลดสกิลดีเฟนส์ศัตรูนะครับ 10% แล้วก็ถ้าศัตรูติดสตันคนที่ใช้ตัวละครเลจิน่าจะตีคนนั้นแรงขึ้นแต่เขาต้องติดสตันก่อนนะซึ่ง
เลจิน่านะครับมีทั้งสกิลแดงทั้งซ้ายและขวาเลยสกิลฟ้าซ้ายขวานะครับแล้วก็มีสกิลม่วงเพิ่มบอกเลยว่าเก่งมากๆสำหรับเจ้าตัวระดับตำนานที่เป็นระดับฟิกของคาร์ดมานะครับคือมีทุกคุณสมบัติบอกเลยว่าเก่งโคตรๆซึ่งอาชีพรองเขาก็คือดาบคู่นั่นเองนะครับแต่แนะนำว่าเล่นอาชีพหลักดีกว่าอย่าไปเล่นรองเลยนะครับเพราะว่าผลตัวนี้จะไม่แสดงผลถ้าเราไปเล่นตัวรองนะถัดไปครับเป็นของดาบคู่อ่านว่าไซไหมน่าจะไซเนาะสกิลม่วงของก็ตัวดาบคู่นะครับผมมันเป็นสเตตัสหมดเลยก็คือบล็อกดาเมจ 5% นะครับผมดับเบิลต้านทาน 5%ทริปเปิลต้านทาน 3% แล้วก็มีต้านทานชะงักอันนี้น่าจะเป็นต้านทานตัวกระตุกที่เราตีแล้วก็ตัวกระตุกกันนะครับแต่ว่าไม่น่าจะ 100% เนาะแล้วเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% จะได้ค่าพวกนี้เพิ่มเติมพวกเอ็กซ์ตร้าเวพอนบล็อกดับเบิลทริปเปิลนะครับผมแล้วก็ต้านทานตัวกระตุกมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้านทานล็อกขาต่างๆนะฮะแล้วก็พวกสกิลแดงสกิลฟ้าครบเลยนะครับผมอาชีพรองก็เหมือนเดิมครับเป็นดาบโล่นะฮะถัดไปครับตัวละครมีดนะครับคุณอาเรียนั่นเองหรือน้องอาเนียนะฮะตัวละครตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเก่งมากๆอีกเช่นเดิมนะครับมีพาสซีฟติดตัวก็คือเพิ่มคิ 5% นะครับผมแล้วก็ทุกครั้งคินะผมบอกเลยแต่ต้องเป็น ability เท่านั้นนะครับทุกครั้งที่คิด้วยสกิลจะทำให้แรงยิ่งขึ้นนะครับผมและก็ทุกครั้งที่เราตีนะครับด้วยพิษนะด้วยพิษไม่ใช่ตีธรรมดานะทุกครั้งที่เราแปะพิษใส่ศัตรูครับศัตรูจะโดนลดต้านคิ 8% นะครับผมแล้วทุกครั้งที่บัฟตัวนี้โดนล้างออกนะครับด้วยวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเคียวของพระหรือว่าเป็นสกิลล้างบัฟต่างๆนะครับจะทำให้โดนดาเมจเพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือเมื่อติดพิษนะครับของแอสซัสซินที่ใช้ตัวละครนี้นะจะทำให้เขาโดนดาเมจเบิร์สแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ไม่แนะนำให้ล้างพิษออกนะถ้าโดนเจ้าตัวพิษของแอสซัสซินนะครับเพราะมันจะแรงโคตรๆเลยนะฮะถัดไปครับที่ลีโอเนลฮันเตอร์ของเรานะครับผมที่ลีโอเนลหรือนักธนูของเรานะก็จะมีสกิลม่วงที่บอกเลยว่าโหดเหมือนกันนะครับเมื่อเราใช้สกิลนะครับที่เป็นสกิลโจมตีนะจะได้บัฟพิเศษซึ่งมันฟิกเลยก็คือไม่มีเปอร์เซ็นต์ออกก็คือกดแล้วได้แน่นอนนะครับจะทำให้เราไล่สกิลเร็ว 50% และเพิ่มอัตราคี 5% แล้วก็เพิ่มคีแดม 5 นะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีนะครับจะมีโอกาสยิงลูกศรออกไป2 ดอกนะครับผมบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับก็คือปกติเรายิงออกแค่ดอกเดียวอาจจะมียิงออก2 ดอกก็คือยิงเบิ้ลน่ะบอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับแล้วยิงเบิ้ลตัวเนี้ยถ้ามันออกเพอร์เฟกต์2 ดอกติดพี่คิดสภาพดิยิงไปละลายเลยนะสำหรับนักธนูนะครับก็จะเป็นตัวที่ท็อป PVP อีกตัวหนึ่งดาเมจจัดจ้านมากหลังจากที่ได้ที่เรียวเนลมานั่นเองนะครับถัดไปเป็นของพากันเป็นโซลิน่านั่นเองนะครับตัวของพานั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับผมก็คือมีโอกาสที่เราตีไปนะครับจะแปะดีบัฟใส่ศัตรูทำให้ศัตรูมีโอกาสติดคริติคอลน้อยลง 10% สกิลดาเมจบูสต์ลบ 10% นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เราจะต้องโจมตีธาตุแสงใส่ศัตรูด้วยนะตีธรรมดาอาจจะไม่ได้นับนะจะนับแต่สกิลที่เป็นธาตุแสงเท่านั้นเนาะแล้วก็เมื่อตีมอนเตอร์ที่เป็นธาตุอันเดดหรือว่าตีคนที่เป็นธาตุอันเดดเพราะเราจะมีสกิลดูมที่เปลี่ยนให้ศัตรูเป็นอันเดดได้นั่นเองนะครับจะทำให้เราตีแล้วทำการลดเดฟศัตรู5 หน่วยซึ่งสแต็กได้3 ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นแบบฟิกเลยนะก็คือตีแล้วมันติดแน่ๆแหละอันเนี้ยซึ่งจะลดเดฟได้ถึง15เลยนะครับเก่งกับมอนเตอร์อันเดดนั่นเองสำหรับโซลีน่านะครับก็เก่งมากไหมก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสาย PP ซะมากกว่าเนาะถัดไปครับตัวละครสุดท้ายนะครับผมที่จะเข้ามาในระดับตำนานก็คือวิโอลานะครับผมเป็นตัวละครนักเวทนั่นเองนะฮะบอกเลยว่าสวยที่สุดแล้วล่ะเอลเวทนะฮะเรามาดูสกิลดีกว่าสกิลแปลง่ายๆครับตีมีโอกาสติดใบแค่นั้นเลยนะครับอันนี้ก็คือสั้นๆง่ายๆแต่ว่าอย่าลืมครับใบเกมนี้ทำให้เรากดสกิลไม่ได้นะครับผมแต่ยังกดว้ากับเมืองได้บอกเลยว่ากูมากๆนะครับบอกเลยใครโดนไปเนี่ยอึ้งกิมจิกันเลยตอบโต้ไม่ได้เลยนะแต่โอกาสติดเยอะแค่ไหนอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับเดี๋ยวจะต้องลองกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาล่ะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวละครตัวม่วงนะครับหรือระดับตำนานนะครับ6 ตัวละครผมสรุปสกิลให้แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างคิดเห็นยังไงเป็นไงเลจิน่าเท่ไหมไซโหดหรือเปล่าอาเรียโหดไหมนะครับผมหรือว่าพี่เลโอเนลก็ตามนะครับผมหรือคุณโซลิน่าและก็วิโอลานะครับพี่ชอบตัวละครตัวไหนแล้วคิดว่าคุ้มค่าไหมสำหรับตัวม่วงถ้าเทียบกับตัวละครอย่างเดมอนสเลเยอร์ที่เข้ามาก่อนนะครับที่สามารถเล่นได้ทุกอาวุธเลย
แล้วก็จะมีสกิลให้ทุกอาวุธนะครับแต่ไม่มีคุณสมบัติม่วงที่คิดว่า Demon Slayer ยังเก่งอยู่ไหมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับซึ่งวันนี้ผมพีเทชเนี่ยก็น่าจะหมดเรียบร้อยสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะบุกลุกข้ามเซิร์ฟเวอร์จะเป็นการลงดันเจียนข้ามเซิร์ฟนั่นเองซึ่งเดี๋ยวจะไปรีวิวกันอีกทีตอนที่มันเข้าไทยเนาะเพราะว่าผมไม่มีคลิปรีวิวให้พี่ๆจริงๆเนาะก็เลยจะไม่พูดถึงส่วนนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับถ้าระบบสกินมาผมบอกเลยว่าผมก็รอตำเจ้าตัวนี้อยู่ชุดว่ายน้ำนะครับแบบว่าสวยมากๆของผู้ชายก็เท่ๆหน่อยของผู้หญิงบอกเลยว่าสวยมากควีนอโลฮาใครที่ชอบนะผมบอกเลยว่าอาจจะได้เสียตังค์กันเนาะเพิ่งเข้ามาเป็นของซัมเมอร์ของฝั่งเกาหลีนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเท่มากเอาละครับวันนี้ผมพี่เดชแนลก็ขอตัวลาไปก่อนพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะหรืออยากได้คอนเทนต์อะไรก็บอกได้เหมือนกันสำหรับเกม Lineage 2M นะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆถึงดูจนจบถึงตอนนี้เลยนะครับส่วนตอนนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ